สวัสดีครับผมสกายนะครับ คลิปนี้นี่ผมก็ลองจะกลับมาวาดไททันสปีกเกอร์แมนดูอีกครั้งนะ เพราะว่าผมเห็นน้องคนหนึ่งครับน้องมังกี้นะซึ่งเขาก็ได้วาดรูปไททันสปีกเกอร์แมนที่โคตรชอบมานะให้ผมดูด้วยนะในการแอดสกายไนท์มานะทำให้ผมถึงเห็นนะเห็นที่น้องเขาโอ้โหลงทุนไปซื้อกระดาษดับเบิลเอนะครับมาวาดเป็นกระดาษ A4 นะครับมาวาดลงแบบโอ้โหตัวเบลเลอร์เทอร์เลยอะ แล้วก็มีการลงระบายสีออกมานะด้วยปากกานะสีดำกับสีแดงนะให้มันเหมือนกับสปีกเกอร์แมนมากที่สุดนะโอ้โหผมเห็นแล้วปุ๊บนี่คือความพยายามอย่างแรงกล้านะที่จะวาดไททันสปีกเกอร์แมนให้มันออกมาอลังการงานสร้างนะนี่นะเรียกว่าสปิริตของลูกผู้ชายนะ ซึ่งมันทำให้ผมค่อนข้างประทับใจนะการวาดรูปมันก็ต้องแบบนี้ครับมาผมก็เลยก็จะมาวาดให้น้องเขาดูนะกับไททันสปีกเกอร์แมนอีกเวอร์ชันหนึ่งนะซึ่งผมก็เคยวาดไว้หลากหลายรูปแบบแล้วล่ะแต่เวอร์ชันนี้นี่ผมจะมาวาดในแบบไททันสปีกเกอร์แมนแบบเรโทรนะ แบบเรียบง่ายแต่ดูหรูหราและหมาเห่านะแบบที่ว่าไม่เป็นพิษเป็นภัยกับคนวาดหน้าใหม่นะ ซึ่งจะวาดก็ถือว่าไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายจนเกินไปนะเนี่ยนี่ก็จะเป็นลำโพงเลยนะเนี่ยค่อยๆวาดตามทีละเส้นนะขีดๆง่ายๆเลยนะแบบเวอร์ชันเรโทรของผมนี่ก็จะเป็นเวอร์ชันที่ดีเทลนี่คือแบบไม่ต้องคิดเยอะเลยครับเนี่ยตัดอย่างนี้เลยแล้วค่อยๆขีดไปทีละเส้นนะเวอร์ชันนี้ของผมนี่ก็จะเป็นเวอร์ชันที่ไม่จำเป็นจะต้องวาดให้มันแบบดูสวยสง่านะแต่ให้มันคงเอกลักษณ์อันนี้ก็จะเป็นโครงตัวคร่าวๆนะขีด2 เส้นพอนะไม่ต้องขีดเยอะนะขี้เกียจลบ เดี๋ยวเปลืองยังลบอีกนี่แล้วก็วาดทรงกลมเลยนะอย่างที่รู้กันนะมันจะมีเตาปฏิกรณ์อาร์ตติดอยู่ตรงกลางนะไม่ว่าจะเป็นไททันทีวีแมนไททันสปีกเกอร์แมนก็จะมีแบบนี้นะแล้วตัวนี้ก็ข้างๆก็จะเป็นลำโพงนะครับวาดเป็นสี่เหลี่ยมๆ2 ก้อนแล้วก็มีทรงกลมปุ๊บ2 ลูกฟึบเนี่ยประมาณเนี้ยเวลาวาดทรงกลมก็พยายามวาดให้มันกลมที่สุดเท่าที่เราจะวาดได้นะเราต้องตั้งใจนะเพราะว่าทรงกลมเป็นอะไรที่ค่อนข้างวาดยากนะนี่อันนี้ก็จะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมติดมาข้างล่างนะเหมือนเป็นเกราะนะครับแล้วก็นี่ล็อกเลยนี่ล็อกหน้าอกด้านข้างครับล็อกพุงด้วยปุ๊บลงไปก็นิดนึงเพราะว่ามันเป็นเสื้อนะไททันสปีกเกอร์แมนเขาใส่เสื้อเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาวาดขาเลยแล้วก็ล่างขาเลยนะตรงนี้คือประมาณเป้ากางเกงวาดขามาไม่ต้องกลัวที่จะวาดแล้วเบี้ยวๆบูดๆนะนี่เราต้องวาดไปนะโดยที่เราให้ดูรูปทรงดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะแล้วก็วาดรองเท้าหนังนี่ค่อยๆวาดเนี่ยประมาณนี้แค่นี้ก็ดูเป็นรองเท้าแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะวาดให้ดูเบี้ยวๆเลยนี่ขาเนี่ยวาดให้ปูดเลยนี่เป็นไงเห็นไหมผมก็วาดเบี้ยว หลักของการวาดรูปคือเราไม่ต้องสนใจว่ามันจะเบี้ยวหรือเปล่านะแต่เราก็ต้องพยายามวาดให้มันดูแบบเบี้ยวนิดเดียวคืออย่าเบี้ยวเยอะให้มันพอดูแบบดูสง่าหน่อยแต่ถ้าเบี้ยวก็ไม่ต้องเป็นไรนะไม่ต้องเป็นไม่ถือว่าเป็นอะไรมากแล้วก็ไม่อย่าไปคิดมากนะแล้วก็แค่บรรจงทำสิ่งที่เป็นการวาดของเราเนี่ยให้มันออกมาดูอลังการที่สุดนะนี่ผมก็วาดแขนยาวๆเลยนะนี่มาแล้วก็วาดมือนี่มือผมก็วาดอย่างนี้ก็ได้เนี่ยเป็นนิ้วมือแบบง่ายๆเลยนะนี่แล้วก็วาดแขนยาวๆฟุบโค้งๆหน่อยนี่ให้มันมีสไตล์เรโทรเลยนะปึ๊บประมาณนี้เห็นไหมครับผมก็วาดได้ไม่ค่อยเท่ากันนะ เห็นไหมครับเราก็ไม่จำเป็นต้องวาดให้มันเท่ากันนะหลักสำคัญของการวาดสายลวกคืออย่างน้อยเราต้องวาดนะครับยิ่งวาดถี่เรายิ่งได้เปรียบนะครับยิ่งวาดเยอะเรายิ่งเก่งเร็วนะครับฉะนั้นวิธีของผมก็คือเราต้องวาดให้บ่อยที่สุดนะครับแล้วถ้าหากเราสามารถเป็นสายลวกได้เราวาดได้บ่อยวาดได้ถี่วาดเป็นจำนวนมากๆได้บอกได้เลยนะครับเวลาอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราจะไม่มีคำว่าไม่รู้จะวาดอะไรดีหรือจะต้องรอแรงบันดาลใจจากคนอื่นนะไม่จำเป็นเลยนะเพราะว่าเราวาดแบบนี้มาจนชินแล้วนั่นเองนะมันอยู่ในสัญชาตญาณครับ นี่ครับเนี่ย
จุดเด่นของ Titan Speakerman เนี่ยเราก็ไปจำมานะเนี่ยมันก็จะมีหัวไหล่ก็จะมีลำโพงแบบแนวตั้งอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วก็วาดวงกลมนะง่ายๆครับเป็นทรงตึกนะแล้วก็ติดตรงบ่าติดตรงไหล่ทั้งสองข้างเนี่ยง่ายๆอย่างนี้เลยต่อไปก็จะเป็นแบบเป็นโครงสร้างข้างในนะซึ่งเราไม่จำเป็นต้องวาดให้มันมีดีเทลเยอะนะนี่ก็วาดอย่างนี้เลยครับนี่แหลมๆฉีกๆตัดๆค่อยๆไปนะอย่างนี้ให้มันดูยุบยับตรงข้างหลังนะเพราะมันเป็นเกราะนะเป็นเกราะเป็นฐานตั้งของลำโพงที่มันติดตามตัวเนี่ยแล้วก็ขีดอย่างนี้เลยปึ๊กจึ๊กให้มันตัดเหลี่ยมโผล่ขึ้นมาผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะลากตามผมก็ได้ง่ายๆดีอย่างเงี้ยให้มันดูโยเยะอลังการงานสร้างตรงนี้ก็จะเป็นเกราะนะจะเรียกว่าเป็นเกราะด้านข้างของลำโพงตรงนี้จะโจมตีไม่เข้านะเพราะว่ามันแกร่งเนี่ยใส่เกราะนี่แล้วก็วาดนี้เลยนะตรงนี้ก็จะเป็นรูโบค่อยๆทำวาดเกาะขึ้นมาก่อนแล้วก็วาดรูโบข้างในเนี่ยอย่างนี้จะง่ายเห็นว่าแค่นี้ก็ได้เกราะละเป็นไงล่ะคือการวาดสไตล์ลวกจำไว้อย่างเดียวเลยเราต้องจำแค่เอกลักษณ์ในการวาดก็พอนะเราไม่ต้องเน้นว่าให้วาดสวยนะเราควรจะเน้นแบบวาดเยอะๆแล้วก็หลากหลายรูปแบบนะTitan Speakerman ของผมนี่ก็จะต่างจากรูปลักษณ์เดิมที่ผมเคยวาดนะอันนั้นจะวาดแบบให้มันดูสมจริงนิดนึงนะแต่อันนี้จะดูแบบเป็นเรโทรเลยนะเป็นแบบง่ายๆไม่เป็นพิษเป็นภัยกับมือใหม่นะสามารถวาดตามได้ก็อารมณ์คล้ายๆกับที่น้องมังกี้วาดเลยแต่ของผมนี่คือจะดูแบบดูเรียบหรูของน้องเขาอาจจะแบบเถื่อนดิบนะแต่ของผมแบบดูเรียบหรูดูง่ายๆนี่อันนี้ก็จะเป็นปืนนะเราก็จะวาดโครงสร้างข้างในก่อนเพื่อให้เกิดความง่ายนะครับนี่ก็วาดเป็นแท่งๆถ้าเพื่อนๆนึกไม่ออกก็วาดตามผมไปก่อนนะเนี่ยจึ๊กขีดมาตามผมเลยตรงนี้คือเป็นเขาเรียกว่านะเป็นดีเทลรายละเอียดของปืนกับตัวปืนนะเนี่ยประมาณนี้เสร็จเราก็จะค่อยมาเติมกระบอกนะนี่ปึ๊บเนี่ยเป็นกระบอกปืนแล้วตัดมาอย่างนี้เป็นแท่งๆมันเป็น Titan Speakerman มันจะมีปืนคู่ติดอยู่ที่มือครับผมก็จัดเลยนะครับนี่ก็เหลี่ยมหักเหลี่ยมแบบนี้ขึ้นมาตรงนี้เป็นบั้นท้ายปืนปึ๊กโอเคนี่แล้วมันก็จะล็อกกับแขนเนี่ยเป็นไงฟืบนี่แค่นี้เราก็ได้เกือบได้ปืนละเติมตูดหน่อยอันนี้ก็จะเป็นพันท้ายปืนไปฟาบมันไงล่ะเห็นปะง่ายๆเราไม่ต้องจัดดีเทลเยอะก็ได้นะถ้าหากเราเพิ่งจะลองเริ่มวาดนะแล้วก็ชอบ Titan Speakerman ก็จัดได้เลยครับอย่ารอช้านะสายลวกเห็นปุ๊บเสร็จมีอารมณ์ต้องวาดทันทีครับเราต้องฝึกนะทุกอย่างเราฝึกได้นะหากเราไม่ฝึกนี่มันจะกลายเป็นแบบว่าเราจะไม่ยอมลงมือสักทีนะเราต้องฝึกว่าเห็นปุ๊บเป็นสายวาดเราก็ต้องวาดจัดเลยนะอย่ารอช้านะครับมีเวลาว่างก็ต้องจัดเลยใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับพยายามอย่าไปพึ่ง AI นะเพราะว่า AI มันก็สวยดีนะแต่ว่านานๆเข้ามันไม่สนุกนะสิ่งที่ทำให้เราสนุกได้คือเราต้องรวมเป็นคนลงมือทำด้วยตัวเองนะครับนี่แล้วสร้างสรรค์ด้วยฝีมือของเราเนี่ยแหละจะวิจิตรโคตรแล้วก็มาแลกเปลี่ยนกันเนี่ยโคตรสนุกเลยครับเนี่ยนี่คือความสนุกของการวาดนะเป็นไงล่ะปืนผมเห็นไหมค่อยๆวาดแค่นี้เราก็ได้ปืนอลังการแล้วนะครับโอเคเป็นไงล่ะดูดิดิขนาดเบี้ยวอย่างเบียวนะก็ยังเฟี้ยวเลยว่ะ เป็นไงล่ะเท่ไหมล่ะมาถึงก็วาดดวงอาทิตย์ยิ้มแฉ่งก่อนเลยเพื่อจะได้ฉายแสงได้อย่างสมจริงดวงอาทิตย์จริงๆนั้นน่ะสีแดงแต่ผมต้องการให้ฉายแสงแสบตามากกว่าความร้อนก็เลยใช้เยลโล่ปาดเข้าไปเลยอันนี้นี่ผมก็ไปเอาสีของนีออนจากคอลีนมาเพื่อเพิ่มความแวววาวของลำโพงแล้วเลงไรเลสเว้นแสงขาวให้เกียรติดวงอาทิตย์
ถึงแม้ว่าจะดูไม่สมจริงแต่บอกเลยโคตรมีเอกลักษณ์เศษอะไหล่จัดมอท่าแบบเน้นๆคล้ายๆกับสีเหล็กเลยระบายสีดำให้จัดจ้านไม่จำเป็นต้องทุ่มสุดตัวแต่แค่ได้เว้นไฮไลท์ขาวสีดำก็อยู่ได้นานคงทนสถาพรเสริมเพิ่มอีกเลเยอร์เพิ่มความเนียนแถของสีดำที่ดีเทลฝ้าขาวของกระดาษจะไม่กล้าโผล่มาแหยมอีกเลยเป็นไงเล่าอย่างโหดเพื่อนๆน้องๆตอนนี้สามารถสนับสนุนช่องวาดการ์ตูนประหยัดสีไม้ได้นะครับเมื่อสีไม้หมดเมื่อไหร่ก็จะได้มีเติมใหม่ทันทีกดสมัครได้เลย